สวัสดีครับยินดีต้อนรับที่ได้พบกันอีกครั้งกับช่องวันทูทีพบกับ Basic Combat 2 ตัวผม DM Bomilion จะมาอธิบายต่อเกี่ยวกับเรื่องของแอคชั่นต่างๆให้จบและจากนั้นเนี่ยจะพูดต่อในเรื่องของ Bonus Action Reaction Line of Sight ต่อด้วยเรื่องของการโจมตีระยะไกลการคำนวณค่า Hit Pointและเดทเซฟเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกค่า Initiative จากคลิปที่แล้วตัวหมีได้18 เอฟลาได้16เรฟได้14ทอมได้12The Walkie ได้8และ Goblin ได้8เช่นกันท่านจะเห็นว่าพอเริ่มรอบใหม่เนี่ยผมได้เอาค่า Initiative ที่เคยทอยไว้เนี่ยมารวมกันจริงๆแล้วจะรวมเลยแบบผมก็ได้หรือจะทอยกันใหม่ก็ได้แต่สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมนั้น Combat ใน D&D นั้นมีความซับซ้อนและเสียเวลามากมายอยู่แล้วดังนั้นอะไรที่ทำให้มันเร็วขึ้นได้สักเล็กสักน้อยเนี่ยหากทำได้ก็ควรจะทำจุดสังเกตนอกจากนี้ก็คือ The Walkie กับ Goblin ผมนั้นให้ The Walkie เนี่ยได้เริ่มก่อนมอนสเตอร์ที่ถอยได้เท่ากันมันนั้นไม่ได้มีกฎเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรหรอกครับว่าเพลเยอร์จะต้องได้เริ่มก่อนมอนสเตอร์แต่ว่าตัวผมในฐานะ DM เนี่ยไม่ใช่ศัตรูของผู้เล่นดังนั้นแม้ว่าผมจะทรมานผู้เล่นด้วยวิธีต่างๆก็ตามแต่ผมนั้นก็ต้องการให้พวกเขาผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ดังนั้นผมจึงมักให้ผู้เล่นเนี่ยได้เริ่มก่อนเสมอถ้าอย่างนั้นเรามาที่เทิร์นของหมีกันก่อนหมีนั้นได้ทำการโจมตี The Walkie อย่างรุนแรงด้วยการกัดและปบ The Walkie นั้นโดนดาเมจอย่างรุนแรงถึงตอนนี้เอฟลาได้ทำการปรึกษากับผู้เล่นคนอื่นๆนอกเกมว่าเราควรจะทำยังไงกับหมีดีเราควรจะจัดการกับหมีก่อนหรือจัดการกับคอบลินก่อนดีในเกม D&D นั้นปกติแล้วแม้ว่าตัวเพลเยอร์ที่นั่งเล่นด้วยกันเนี่ยจะรู้ข้อมูลเพราะนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแต่ถ้าตัวละครไม่รู้ก็หมายถึงไม่สามารถนำข้อมูลนั้นมาใช้ได้ในเหตุการณ์นี้เนี่ยเอฟลายังไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของกอบลินเลยการที่นำข้อมูลเรื่องนี้มาใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทที่จะทำอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตาม D&D เนี่ยเป็น TTRPG และ TTRPG ก็ขึ้นชื่อเรื่องความยืดหยุ่นบางทีเราก็เล่นกันเอาสนุกไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียดในกฎอะไรขนาดนั้นยิ่งหากเราเล่นกับเพื่อนๆที่เรารู้จักกันดีบางทีเราจะละเลยกฎอะไรบางอย่างไปเพื่อความสนุกสนานแต่อย่างไรก็ตามการเล่นออนไลน์กับคนไม่รู้จักกันหรือว่าการเล่นโดยทั่วไปนั้นเรื่องมารยาทพื้นฐานในการเล่นเราควรที่จะปฏิบัติตามกฎมารยาทพื้นฐานนั้นซึ่งในเรื่องของกฎมารยาทพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องหัวข้อนี้เท่าไหร่แต่มันก็เป็นเรื่องที่ควรรู้เช่นเดียวกันว่าจะผมจะทำหัวข้อนี้ใส่ในซีรีส์ Tip and Trick ไว้เมื่อผมมีเวลาก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ปรึกษากันแล้วเนี่ยเขาก็ตกลงกันว่าจะจัดการกับหมีก่อนเอฟลาจะได้ทำการโยนขวดยาเข้าปากของ The Walkie ขณะเดียวกันตัวเบรฟที่วิ่งโผล่มาเห็นเข้าพอดีก็เลยคำรามขู่หมีที่เห็นทันทีหมีนั้นด้วยความตกใจมันตัดสินใจที่จะปล่อย The Walkie จากการแกลบตัดมาที่ทอมที่โดนกอบลินล้อมไว้เขานั้นจะไม่ต้องทวงเวลาให้เพื่อนๆของเขาให้ได้นานที่สุดเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้แอคชั่นในการดอดตัว The Walkie หลังจากที่หลุดออกมาจากการจับแต่เนื่องจากเขาไม่ต้องการที่จะยุ่มโหหมีคุ้งไปมากกว่านี้เขาจึงตัดสินใจที่จะทำการเก็บค้อนอันโตของเขาและควักช็อตซอสออกมาถือ2เล่มเพื่อเตรียมตัวส่วนเหล่ากอบลินนั้นแม้ว่าทอมนั้นจะตั้งใจหลบแค่ไหนก็ตามแต่เหล่ากอบลิน4ตัวนั้นได้ทำการเฮลและก็ลุมตบทอมกันอย่างเมามันทำให้ทอมเนี่ยล้มลงไปกองที่พื้นด้วยความเจ็บปวดทันทีส่วนกอบลินที่เหลือตัวสุดท้ายก็ได้ทำการแกปเปอร์ทอมและลากทอมลึกเข้าไปในป่าเอาล่ะเรามาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเถอะว่ามีใครทำอะไรกันบ้าง Improviseเอฟลานั้นโยนขวดยาเข้าไปที่ปากของ The Walkie จัดเป็น Improvise Action Improvise Action คือการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างนอกเหนือจากแอคชั่นที่มีการกำหนดมาทั้งหมดโดยหลังจากที่ DM ฟังคำอธิบายการกระทำแล้วเนี่ย DM จะเป็นคนกำหนดว่าทำได้หรือไม่ต้องทอยเต่าอะไรยังไงอย่างกรณีนี้เนี่ยเพื่อความสนุกเนี่ยผมก็เลยให้ทั้งคู่ได้ถอยเด็กเช็คแล้วดูว่าห่างกันบวกหรือ-5หรือไม่หากไม่เกินก็แสดงว่าสำเร็จและแน่นอนว่าเขาทำสำเร็จนั่นเองตัว DM จึงบรรยายต่อว่าเอฟลาหยิบขวดยาสีแดงเข้มขึ้นมาในขวดแก้วที่ซีลปิดไปอย่างดีนางได้ทำการหมุนควงก่อนที่จะเปิดฝาแล้วเคลื่อนหมุนไปใส่ปากของ The Walkie ที่โดนหมีตะปบกดไว้กับพื้นทันที The Walkie ที่รอจังหวะอยู่แล้วได้ทำการยื่นคอเข้าไปใช้ปากดูดขวดไว้ได้พอดีแอคชั่นต่อไป Influenceเบรฟที่เพิ่งวิ่งมาถึงได้ทำการตะโกนขู่หมีนั้นจัดเป็นแอคชั่น Influence แอคชั่นนี้คือการหว่านล้อมทางสังคมโดยวิธีการต่างๆเพื่อให้ศัตรูทำสิ่งที่เราต้องการโดยที่เราไม่ต้องต่อสู้กันโดยเมื่อทำไปแล้วนั้น DM จะต้องเลือก1อย่างจาก3อย่างนี้อย่างที่1ทำตาม
หากสิ่งที่เพลเยอร์พูดมาหวานล้อมมานั้นมันมีเหตุมีผลสามารถทำให้ศัตรูนั้นยอมรับข้อตกลงได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องถอยอะไร DM ก็แค่ตัดสินใจให้มอนสเตอร์ทำตามที่เพลเยอร์ต้องการอย่างที่2ไม่ทำตามหากพูดแล้วมันไม่สมเหตุสมผลศัตรูไม่ว่ายังไงก็คงไม่ยอมแพ้คงไม่ยอมให้เกิดผลอย่างที่เพลเยอร์ต้องการ DM สามารถให้ศัตรูเนี่ยปฏิเสธเพลเยอร์ได้โดยตรงที่ไม่ต้องถอยอะไรเหมือนกันอย่างที่3คือลังเลหากสิ่งที่เพลเยอร์พูดมานั้นทำให้ศัตรูลังเลได้เราก็สามารถให้เพลเยอร์เลือกที่จะถอยได้ตามนี้ตามตารางเลยนะครับจากนั้นเราก็นำไปเช็คค่าอินของศัตรูหรือไม่ DM ก็สามารถกำหนดค่า DC เองได้โดยหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยให้ DM กำหนดช่วงเวลาว่าไม่สามารถทำแอคชั่นนี้ได้อีกเพื่อป้องกันการทำซ้ำรัวๆตัวเบรฟนั้นตระกูลขู่มอนสเตอร์เพราะเขานั้นเป็นบาร์เบเรียนเขานั้นได้เปรียบจากคลาสฟีเจอร์ในการทำ Intimidation เขาจึงทำการตะโกนขู่ไล่มันไปนั่นเองตัวหมีนั้นมีค่าอินแค่2อินมอดก็เลยเป็น-4 DM จึงกำหนดได้ว่าหากเวฟทอยได้5ขึ้นไปเนี่ยเขาจะให้ผ่านถึงตรงนี้ทุกท่านจะสังเกตว่าตั้งแต่ Grapple แล้วที่ผมบอกให้ทอยContest Low Acrobatic หรือ Athletic แต่ตัวหมีกับทอยแค่ Strength ตัวมอนสเตอร์หรือ NPC นั้นไม่มีสกิลเหมือนกับเพลเยอร์ด้วยผลได้ความยุ่งยากเพราะเขาจึงใช้ค่า Attribute ในการเช็คโดยตรงเลยหากว่ามีสกิลอะไรที่เขาชำนาญเป็นพิเศษเขาก็จะมีโน้ตเขียนไว้เวลาทอยสกิลเช็คนั้นก็ให้บวกค่ามอดที่เขียนไว้แทนหากไม่มีก็ทอยบวก attribute mod ไปเลยโดยตรง Brave นั้นหลังจากที่ทอย intermission Brave นั้นทอยได้ถึง18ท่านจะเห็นว่าแม้ว่า Brave เนี่ยจะมีค่า mod บวกเพิ่มเข้าไปอีกจาก18จนมันเกิน20แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ critical แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยค่ากำหนดของการ critical นั้นก็คือทอยเต๋า 1d20 ได้20เท่านั้นนะครับการที่เราทอยได้ต่ำกว่า20แล้วบวกค่ามอดแล้วมันเกิน20เนี่ยเราไม่เรียกว่า critical นะครับคริเฟลก็เช่นกันนะครับต้องทอยได้1จาก 1d20 เท่านั้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราทอยหน้าเต๋าเนี่ยได้เป็นเลขอะไรเนี่ยในภาษา D&D เนี่ยเรามักจะเรียกกันว่า natural เช่นการทอย 1d20 ได้20เนี่ยแล้วก็มักจะเรียกกันว่า natural 20นะครับ Brave นั้นทอยได้18เขาจึงได้ทำการคำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวตัวหมีนั้นหวาดกลัวอย่างรุนแรงและได้ทำการปล่อยแกปเปิลที่จับดาวากี้ไว้ก็จะสังเกตว่าผมไม่ได้ให้หมีวิ่งหนีไปเลยเพราะว่าการที่มอนสเตอร์เนี่ยจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆอย่างไรเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของตัว DM นะครับทอมที่โดนกอบลินล้อมอยู่นั้นจึงตัดสินใจใช้แอคชั่นดอทคือการหลบหลีกหากทุกท่านเลือกที่ทำแอคชั่นนี้คุณจะได้การถอยเด็กเซฟเป็น Advantage และทุกการโจมตีที่โจมตีเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็น Disadvantage ท่านจะสังเกตเห็นว่าเฮลนั้นช่วยให้ได้ Advantage จากการโจมตีใส่แค่ฮิตเดียวขณะที่ดอทจะทำให้ทุกการโจมตีของทุกศัตรูที่โจมตีเราก่อนจะวนมาถึงเทิร์นของเราอีกรอบนั้นเป็น disadvantage หมดเลยตัวดาวอกี้เขาได้ทำการเก็บค้อนและควักช็อตซอสออกมาถือ2เล่มเขานั้นได้ใช้ utilize action ของเดิม 5e นั้นมันคือการใช้ use object เนื่องจากว่าการใช้ไอเทมของเดิมนั้นจะเป็นต้องใช้ action ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกินยาเปิดประตูชักอาวุธอะไรก็ตามแต่ล้วนแต่ต้องใช้ actionซึ่งนั่นไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่หากท่านเล่น Baldur's Gate มาทุกท่านก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งเกม Baldur's Gate เองที่เอากฎ D&D มาใช้เนี่ยเขาก็ยังให้แอคชั่นพวกการปีนป่ายการเปิดประตูหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นโบนัสแอคชั่นดังนั้นของใหม่ 2024 เนี่ยเขาก็เลยได้เพิ่มแอคชั่นใหม่เข้ามาก็คือ utilize โดยการได้ควบรวมการกระทำเนี่ยไปกับแอคชั่นเลยเช่นชักอาวุธแล้วก็วิ่งเข้าไปโจมตีใส่เปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปสำรวจการกินยาและ disengage หนีศัตรูมาเป็นต้นขอบเขตของแอคชั่นนี้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างหากต้องการทำอะไรเนี่ยเราจึงควรถาม DM ก่อนว่าสามารถใช้ utilize เพื่อทำการควบรวมแอคชั่นทำแบบนี้ได้ไหมกลับมาที่เหตุการณ์กันต่อตัวหมีนั้นถูกข่มขู่จึงได้เกิดการลังเลอย่างรุนแรงสุดท้ายมันจึงได้หันหลังวิ่งหนีกลับเข้าไปในป่าตัวดาวากี้นั้นไม่ได้ใช้รีแอคชั่นในการทำอะไรเพราะไม่อยากยั่วยุมันไปมากกว่านี้ตัวเบฟนั้นได้ตะโกนโห่ร้องออกมาด้วยความสะใจที่หมีนั้นกลัวตัวเอง ข้าแข็งแกร่ง แต่จะว่าไปแล้วเจ้าขี้ก้างเป็นยังไงบ้างนะเจ้ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยอย่างนั้นเหรอใช่จะโดนกอบลินลุมตบอยู่ตรงนู้นน่ะเบฟพูดแผ่นชี้นิ้วกลับไปเอลฟ้าได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งไปในทันทีที่นางมาถึงนางก็เห็นกอบลินเนี่ยลากทอมวิ่งหนีอยู่ไกลๆแต่ตัดสินใจที่จะใช้แอคชั่นเพื่อแดชวิ่งเข้าไปใส่กอบลินตัวที่ลากทอมหนีเข้าไปในป่าเบฟที่อยู่ใกล้กว่าก็เลย
วิ่งเข้าไปกลางวงของกอบลิน4ตัวที่เหลือและได้ทำการใช้ไหล่ของเขาที่ผลักกอบลินตัวหนึ่งให้กระเด็นกลับไปทางด้านที่เขาเดินจากมาทำให้ดวอฟกี้ดวอฟขาสั้นที่วิ่งมาถึงทีหลังเนี่ยทำการใช้ดาบ2 เล่มของเขาโจมตีฟาดเข้าไปใส่กอบลินที่กระเด็นมาในทันทีกอบลินตัวที่เหลือเนี่ยตกใจและได้วิ่งกระเจิงกันไปคนละที่คนละทางเบรฟได้ใช้จังหวะนั้นฟาดหลังกอบลินไป1 ตัวแต่มันยังไม่ตายพวกมันทั้งหมดวิ่งกระจายกันออกไป2 ตัวที่เหลือเนี่ยก็ได้ทำการหลบซ่อนขณะที่ตัวที่เบรฟฟันหลังและยังไม่ตายเนี่ยได้ทำการแดชแล้ววิ่งหนีไปเอาล่ะมาฟังคำอธิบายของแอคชั่นพวกนี้กันเถอะอย่างแรกเลยที่จะอธิบายก็คือการพูดคุยระหว่างเบรฟกับเอลฟลาเนี่ยอย่างที่ผมเคยอธิบายไปว่ามันมีแอคชั่นโบนัสแอคชั่นรีแอคชั่นและฟรีแอคชั่นก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีฟรีแอคชั่นอยู่ในสารระบบหากแต่ว่าที่ผมต้องพูดขึ้นมาเพราะว่าการกระทำบางอย่างในการพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนั้นคงไม่จำเป็นต้องมีการเสียแอคชั่นเพื่อทำอะไรมันอีกทั้งในเวอร์ชัน2024นี้ก็ได้มีการบัญญัติแอคชั่น utilize เพื่อควบคุมฟรีแอคชั่นที่ผมยกฟรีแอคชั่นขึ้นมาพูดตอนนี้นั้นเพราะเราพิจารณาการกระทำไหนเป็นเรื่องเล็กน้อยและคิดว่ามันเป็นฟรีแอคชั่นให้ทำการอนุญาตให้ผู้เล่นควบรวมการใช้แอคชั่นพวกนี้กับแอคชั่นของเขาไปเลยและเรียกมันว่า utilize ไปเลยนั่นเองแต่จริงๆในตอนเริ่มการต่อสู้ในคลิปที่แล้วที่เอฟลาถามถึงระยะห่างระหว่างเสียงที่เธอได้ยินกับตัวเธอเองนั้นก็เป็น free action หรือ utilize เช่นเดียวกันต่อมาเอฟลาได้ทำการใช้ action dash หรือก็คือวิ่งนั่นเอง dash นั่นคือการเพิ่มระยะเดินของตัวเองให้เป็น2 เท่าเอลฟลาเดินได้35 ฟีตเมื่อนางใช้ action dash นางก็จะเดินเพิ่มได้อีก35 ฟีตเบรฟเดินได้30 ฟีตเมื่อเบรฟใช้แท่นแดดเบรฟก็จะเดินเพิ่มอีก30 ฟีตเบรฟนั้นได้วิ่งเข้าไปกลางดงของกอบลินและได้ทำการใช้แอคชั่นโชฟเพื่อผลักกอบลินออกไปการผลักนั้นทำให้อีกฝ่ายกระเด็นออกไป5 ฟีตในทิศทางที่เราต้องการและอีกฝ่ายนั้นจะล้มพรอนโดยอีกฝ่ายที่โดนผลักเนี่ยจะต้องไซส์ใหญ่เกินกว่าเราไม่เกิน1 ไซส์และเขาจะต้องถอยสเตงหรือเด็กเซฟโดยมีการกำหนดค่า DC เท่ากับ8 บวกสเตงมอดของผู้ผลักอย่างกรณีนี้เบรฟเป็นคนผลักกอบลินจึงต้องถอยสเตรนหรือเด็กเซฟให้ได้8 บวก 3 จากสเตงมอดของเขาเท่ากับ11ขึ้นไปมันถึงจะทนการผลัดของเบรฟและยืนอยู่ได้โดยปกติแล้วการถอยห่างออกจากศัตรูนั้นจะโดน Opportunity Attack หากแต่ว่าการจะโดน Opportunity Attack ได้นั้นเขาต้องออกห่างจากศัตรูด้วยความตั้งใจของตัวเองแต่เขาโดนสิ่งอื่นผลักออกกระเด็นออกไปเขานั้นจะไม่โดน Opportunity Attack เมื่อพูดถึงเรื่อง Opportunity Attack แล้วผมจะขอนอกเรื่องพูดถึงเรื่อง Reaction สักหน่อยอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าการถอยห่างออกจากศัตรูเนี่ยจะโดนศัตรูเนี่ยใช้ Reaction ในการใช้ Opportunity Attack ได้ตัว Reaction เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างจาก Action และ Bonus Action ก็คือมันสามารถใช้ได้นอกเทิร์นตัวเองได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านต้องจำให้ได้นะครับว่า Action Bonus Action และ Reaction เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนใช้ได้แค่อย่างละครั้งตัว Reaction เนี่ยที่ผมนำมาอธิบายก่อนณเวลานี้เนี่ยเพราะว่ามันนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเลยไม่เหมือนกับ Action ที่ใช้ได้หลายสิ่งหลายอย่างมากมาย Reaction เรียกได้ว่าสามารถใช้ได้แค่2 อย่างเท่านั้นอย่างที่1ก็คือมันสามารถใช้ Opportunity Attack ได้หมายความว่าตัวละคร Player Character ทุกตัวเนี่ยมีความสามารถในการใช้ Opportunity Attack เป็นพื้นฐานอยู่แล้วและไม่ใช่แค่ Player เท่านั้นยังรวมถึง Monster ทุกตัว NPC ทุกตัวอีกด้วยอย่างที่2ที่สามารถใช้ Reaction ได้ก็คือใช้อะไรก็ตามที่มันเขียนว่าใช้ Reaction ในการใช้เพราะอย่างนั้นเนี่ย Action Reaction ในแต่ละคนเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะใช้ได้ต่างกันไปนอกเหนือจากการใช้ Opportunity Attack ด้วยเหตุผลด้านความหลากหลายด้านการบาลานซ์ค่าความสามารถของแต่ละคลาสแต่ละอาชีพด้านการบาลานซ์มอนสเตอร์แต่ละตัวนั่นเองต่อมาคือเทิร์นของทอมนั้นโดนโจมตีจน HP เหลือ0และได้ล้มลงนั่นทำให้เขาโดนข้ามเทิร์นและต้องถอยเดทเซฟแม้ว่าเรื่องของแอคชั่นเนี่ยจะมีต่ออีกหน่อยแต่ผมจะขอยกเรื่องนี้มากล่าวก่อนนั่นก็คือเรื่องของ Max Hit Points และเรื่องของ Dead Hit Points หรือ HP คืออะไรมันก็คือค่าเลือดหรือค่าสุขภาพหากทุกท่านเล่นเกมออนไลน์หรือเกมทั่วๆไปการที่ HP หมดเหลือ0ก็หมายถึงความตายของตัวละครหรือเกมโอเวอร์นั่นเองแต่สำหรับ D&D 5e หรือ2024แล้วมัน
มีอะไรมากกว่านั้นค่า Max HP แต่ละอาชีพจะเริ่มต้นไม่เท่ากันซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถบอกได้โดยผลทางด้านกฎหมายนะครับแล้วจะเอาค่า HP เริ่มต้นของแต่ละอาชีพนั้นเนี่ยไปบวกกับค่าคอนมอดกรณีเดียวกันจากการเพิ่มขึ้นของค่า Max HP เมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นเราจะเอาค่าตายตัวที่กำหนดไว้ให้ในแต่ละคลาสไปบวกไว้กับค่าคอนมอดเช่นเดียวกันและในกรณีที่ค่าคอนมอดของเราเพิ่มขึ้น1ได้ทำการบวก1 Max HP ตามจำนวนเลเวลของตัวเราเพิ่มเข้าไปอีกโดยการคิดแบบย้อนหลังให้กับตัวเราด้วยนั่นเองต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของเดทกันทอม HP เหลือ0ไอ้พวกทิ้งกรณีที่ HP เหลือ0ในเกมนี้นั้นทุกครั้งที่วนกันมาถึงเทิร์นของทอมจะต้องทอยเต๋า 1d20 ที่เราเรียกกันว่า Death Save โดยถ้าได้แต้ม 2-10 คือ Fail และ 11-19 คือ Success หากเราได้ Fail ครบ 3 ครั้งก็คือตายแต่ Success ครบ 3 ครั้งทอมก็จะอยู่ในสถานะ Stableซึ่งหมายถึงการคงตัวละครจะเหลือ HP 0และหมดสติหลังจากได้สถานะ Stable แล้วเขาไม่จำเป็นต้องถอย Death Save อีกต่อไปการได้ Stable นั้นยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนสามารถวิ่งมาหาคนที่ HP เหลือ0และใช้ Action Help ในการถอย Medicine Checks ที่ DC เป็น 10หากเพื่อนทอยผ่านเราก็จะได้สถานะ Stable ทันทีการ Stable หากไม่มีการฟื้นเลือดให้สูงกว่า0ผู้ที่ติดสถานะ Stable จะสามารถฟื้นเลือดเป็น1ได้เองหลังจากผ่านไป 1d4 ชั่วโมงการทอยได้1ใน Death Save นั้นจะทำให้เราได้รับแต้ม2 Fail ในทันทีการที่ทอยได้20จะทำให้ได้ฟื้น HP ขึ้นมา1และลุกกลับขึ้นมาต่อสู้ต่อได้ในทันทีการโดนดาเมจขณะที่ HP เป็น0นั้นจะทำให้ได้1 Fail Death Save หากเรามีสถานะ Stable อยู่ก็จะได้1 Fail Death Save เช่นเดียวกันและผู้ที่ HP เหลือ0และถูกโจมตีเนี่ยก็ต้องมานั่งเริ่มถอย Death Save กันใหม่อีกรอบหนึ่งขณะเดียวกันหากได้รับการรักษาจะมี HP มากกว่า0เนี่ยผู้ที่บาดเจ็บล้มอยู่ไม่ว่าจะมีค่าสถานะ Stable หรือไม่เนี่ยก็จะสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ต่อในทันทีผมเนี่ยได้ทำการสรุปเรื่องของการเดทเป็น flow chart ให้ทุกท่านได้ดูดังนี้นะครับทุกท่านไม่ต้องซีเรียสนะครับไว้เดี๋ยวผมลง PowerPoint สรุปเป็นภาษาไทยให้อีกทีหนึ่งที่ลิงก์ใต้คลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ลงเพราะว่าเรื่องของ Combat เนี่ยมันยังไม่จบผมคิดว่าเรื่องเดียวกันทำเป็น PowerPoint ไฟล์เดียวเนี่ยคงจะงงน้อยกว่าก็เลยรวบยอดมาทำทีเดียวในคลิปนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของเดทนั้นยังไม่จบนะครับตัวละครเนี่ยมันยังสามารถตายได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องถอยอะไรเลยหากว่ามันเป็นมันเป็นมอนสเตอร์และในส่วนของ NPC นั้น DM เนี่ยสามารถตัดสินใจได้นะครับว่าจะให้มันเป็นกรณีไหน 2. ตัวละครสามารถตายได้ทันทีเมื่อค่า Maximum Hit Point เป็น 0 เกมดีมันจะมีท่าบางท่าหรือบางกรณีที่สามารถลดค่า Max HP ได้ดังนั้นหากโดนท่าพวกนั้นเข้าไปเนี่ยแล้วMax HP ลดถึง0เนี่ยหมายถึงตายทันทีเลยนะครับอย่างที่ 3 ตัวละครจะตายทันทีเมื่อโดนดาเมจเป็น2เท่าของค่า Max HP เช่นทอมมีค่า Max HP 11ตอนนี้เขาเหลือ HP 4เขาโดนดาเมจไป26ซึ่ง2เท่าของ Max HP ของทอมก็คือ22เขานั้นโดนไป4บวก22เท่ากับ26ดาเมจพอดีนั่นหมายถึงเขาจะตายในทันทีในกรณีที่ HP เหลือ4แล้วโดนไป26ดาเมจในกรณีที่ HP เหลือ0และโดนโจมตีซ้ำหากเกินค่า Max HP คูณ2ก็หมายถึงตายเช่นเดียวกันกลับมาที่ตัวอย่างกันต่อทอมเมื่อ HP เหลือ0นั้นไม่ได้ตายทันทีทอมนั้นยังมีโอกาสที่จะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาถอยเดซเซฟได้พักหนึ่งก่อนที่เขาจะตายจริงๆต่อมาคือเรื่องของโบนัสแอคชั่นทุกท่านอาจจะงงว่าผมพูดถึงเรื่องแอคชั่นลากยาวมาถึงตรงนี้คลิปยังไม่ทันเสร็จจะไปพูดเรื่องโบนัสแอคชั่นซะแล้วนะฮะจริงๆแล้วตัวโบนัสแอคชั่นนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเมื่อเทียบกับแอคชั่นตัวโบนัสแอคชั่นนั้นมี2หัวข้อเช่นเดียวกับรีแอคชั่นอย่างแรกโบนัสแอคชั่นสามารถใช้ Two Weapon Fighting Style ได้ Two Weapon Fighting Style คืออะไรมันก็คือการที่ The Hockey ใช้ดาบสั้นหรือก็คืออาวุธเบาเนี่ยโจมตีใส่สิ่งต่างๆควบคู่กับอาวุธหลักที่ใช้มือเดียวได้ในการโจมตีหลักจะใช้แอคชั่นการโจมตีแบบปกติขณะที่การโจมตีที่2ด้วยอีกมือหนึ่งด้วยอาวุธเบานั้นนับเป็นการใช้โบนัสแอคชั่นในการโจมตีด้วยการใช้ Two Weapon Fighting Style การโจมตีอีกมือด้วยการใช้ Two Weapon Fighting Style นั้นจะไม่ได้รับค่าโบนัสแอคชั่นจากค่า Ability Mod จากการคิดดาเมจนอกจากว่ามันจะเป็นค่าลบนั่นหมายความว่าการทอยฮิตโดยใช้ Two Weapon Fighting Style ในการใช้บนแอคชั่นโจมตีเนี่ยยังเป็นคิดแบบปกติอยู่นะครับอย่างที่2สำหรับบนแอคชั่นก็เหมือนกับ Reaction ก็คือ
การทำอะไรก็ตามที่มันบอกว่าสิ่งนี้ใช้โบนัสแอคชั่นแทนแอคชั่นนั่นเองจบกันแล้วนะครับสำหรับโบนัสแอคชั่นตัวเดอะวอลกี้นั้นใช้ดาบสั้นทั้ง2 เล่มในมือทั้ง2 ข้างของเขาเนี่ยทอยฮิตได้18กับ20ซึ่งโดนทั้งคู่ในครั้งที่2เนี่ยเป็นการทอยคริติคอลฮิตเดอะวอลกี้นั้นทอยดาเมจได้3กับ5และ5อีกทีจากดาเมจของช็อตซอสที่เป็น 1d6 บวก3โดยบวก3เนี่ยมาจากสเตงมอดดังนั้นดาเมจแรกจึงคิดเป็น3บวก3เท่ากับ6ดาเมจแต่เนื่องจากฮิตที่2ของเขาเนี่ยเป็น two weapon fighting style ดังนั้นดาเมจที่เกิดขึ้นจากการทอยคริติคอลฮิตจึงเป็น 2d6 เนื่องจากเขาเนี่ยทอยฮิตได้คริติคอลดังนั้นเนี่ยเต่าดาเมจที่เขาทำการโรในการคิดดาเมจเนี่ยจึงเป็น2เท่าเขาเนี่ยทอยได้5และ5อย่างที่บอกไปแต่ว่าเนื่องจากเป็น two weapon fighting style ดังนั้นดาเมจจึงไม่บวกค่า strength mod ของเขาเป็น 2d6 บวก3เหมือนกับการใช้แอคชั่นปกติแต่เป็น2d6 แบบไม่บวกอะไรเลยเป็นดาเมจทั้งหมดของเขาเนี่ยก็เลยเป็นฮิตแรกเนี่ยเป็น3บวก3เป็น6นะครับแล้วก็ฮิตที่2 critical hit แต่ไม่บวกโบนัสก็เลยเป็น5บวก5เป็น10เป็นทั้งหมด16ซึ่งเกินค่าแม็ก HP ของกอบลินนั่นหมายความว่าตัวกอบลินนั้นมันได้ตายลงไปนั่นเอง DM ก็เลยบอกว่าเบรฟนั้นได้ทำการวิ่งเข้าไปกลางวงพร้อมกระโดดมุดตัวเตะกอบลินตัวหนึ่งที่ด้านหลังของมันเดอะวอลกี้เห็นกอบลินกระเด็นพุ่งเข้ามาหาตัวเองจะปิดฉากยังไงดีครับเดอะวอลกี้จึงบอกว่าข้านั้นเห็นกอบลินกระเด็นมาจึงได้ทำการใช้ใบดาบฟาดเข้าไปที่ขาของมันล้มหน้าคว่ำลงได้พลิกดาบอีกเล่มในมือลงและเสียบเข้าไปที่คอของมันโอเคครับทิกต่อไปที่ผมจะนำเสนอก็คือท่านจะสังเกตเห็นว่าผมนั้นให้เพลเยอร์ทอยฮิตให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยทอยดาเมจกันจริงๆแล้วนี่ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนโดยส่วนตัวแล้วผมชอบแบ่งช่วงฮิตกับดาเมจออกแบบชัดเจนเพราะว่าผมคิดว่ามันง่ายสำหรับผมแล้วก็สำหรับเพลเยอร์ด้วยหากเป็นการเล่นกันบนโต๊ะเนี่ยการที่เราโยนเต่าเยอะๆทีเดียวนะมันรู้สึกดีกว่าต่อมาคือเรื่องของการบรรยายผมนั้นรอให้คำนวณทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วถึงค่อยเริ่มการบรรยายไม่ได้บรรยายพร่ำเพรื่อเป็นการโจมตีแต่ละครั้งไปเนื่องจากว่า 1. คอมแบทควรเป็นอะไรที่รวดเร็วและเร้าใจไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเทิร์น 2. การต่อสู้โดยรวมควรเป็นอะไรที่ลื่นไหลและร่วมมือกันเหมือนเบรฟและเดอะวอลกี้บางทีอาจไม่ต้องมีการร่วมมือกันโดยตรงก็ได้บางทีอาจจะเป็นแค่การตีใส่มอนเตอร์กันคนละทีเช่นเอฟลายิงธนูในขณะที่ทอมไล่ไฟโบใส่อาจจะสามารถควบคำบรรยายเป็นทอมยิงลูกไฟใส่กอบลินแต่ในขณะที่ลูกไฟลอยอยู่ในอากาศนั้นเอฟลาก็ได้ยิงธนูเธอผ่าลูกไฟทำให้ธนูเนี่ยมันติดไฟแล้วพุ่งไปปักกลางอกของกอบลินทันทีข้อ 3. การบรรยายเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดสรรเวลาและคูลโมเมนต์ดังนั้นเนี่ยทุกท่านจะพบว่าใน D&D นั้นนอกจากที่เราจะเสียเวลาในการโรลเพลย์กันแล้วในการต่อสู้เรายังเสียเวลาอีกเยอะมากด้วยระบบการต่อสู้ของมันดังนั้นหากเวลาเล่นมีจำกัดเหล่านั้นไม่สามารถให้เพลเยอร์อธิบายทุกอย่างในทุกการกระทำได้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันจะคุมเวลาไม่ได้อีกครั้งบางเพลเยอร์ก็อาจจะไม่สบายใจในการบรรยายการต่อสู้นักการต่อสู้นั้นต่างจากการโรลเพลย์ที่ DM จะต้องถามเสมอว่าเพลเยอร์จะทำยังไงเพราะ DM จะต้องฟังว่ามันเป็นไปได้ไหมและนำข้อมูลนั้นเนี่ยไปกำหนดค่า DC ต่างจากคอมแบทที่ทุกอย่างกำหนดไว้แล้วด้วยผลลัพธ์ของลูกเต๋าที่ถอยออกมาดังนั้นเราสามารถบรรยายได้ชัดเจนจากผลลัพธ์ของมันเพราะฉะนั้นแล้วหากเวลาไม่พอเราอาจจะคุยกับเพลเยอร์ได้โดยตรงว่าอยากจะทำยังไงเรื่องของคำบรรยายคอมแบทบางทีเราจะขอรวบรัดหรือละคำบรรยายบางส่วนไปบ้างเพื่อควบคุมเวลาให้มันจบได้ตามกำหนดการนั่นเองแล้วส่วนไหนล่ะที่เราควรจะให้เพลเยอร์บรรยายสิ่งนั้นก็คือคูลโมเมนต์นั่นเองการกระทำอะไรบางอย่างที่มันเท่อย่างไรปิดฉากมอนสเตอร์หากเพลเยอร์เนี่ยไม่ได้บรรยายอะไรมากมายเนี่ยเราสามารถเอาสิ่งที่เพลเยอร์บรรยายเนี่ยมาตีความและบรรยายเพิ่มเติมได้เพื่อเพิ่มบรรยากาศความสนุกสนานในโต๊ะของเราโดยพื้นฐานแล้วการบรรยายเนี่ยคนถูก DM เนี่ยแบ่งและจัดสรรเวลา Airtime และ Cool Moment ให้เท่าๆกันทุกคนตามแต่ที่จะสามารถทำได้เพลเยอร์บนโต๊ะเองก็ควรที่จะช่วยกันจัดสรรและแบ่งเวลา Airtime ให้กันและกันเช่นเดียวกันสิ่งนี้ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งอย่าง DM ความสนุกของทุกคนบนโต๊ะทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันจบทิกสำหรับคำบรรยายนะครับกลับไปต่อกันที่หัวข้อของแอคชั่นกันต่อหลังจากที่แวะไปข้างทางสนานกอบลินที่เหลือได้กระจายกันออกไปตัวหนึ่งโดนเบรฟฟันไปที่หลังนั้นได้แดชหนีไปขณะที่อีก2ตัวที่เหลือเนี่ยได้วิ่งเข้าไปในป่าและใช้แอคชั่นในการHigh Action เป็นการใช้แอคชั่นเพื่อทำให้ตัวเองนั้นได้สถานะ Invisible โดยผู้ที่ซ่อนตัวจะต้อง 1. ไม่ถูกมองเห็นโดยศัตรู 2. มีบางอย่างขนาดใหญ่เพียงพอที่จะใช้บังตัวละครของเขาได้ 3. เขาต้องทอยสเตลเช็คที่ DC 15 ขึ้นไปให้ผ่านสถานะ Invisible ของเขาเนี่ยโดยที่ได้จาก Action High เนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อ
1. ทำเสียงดังมากกว่าเสียงกระซิบ 2. เขาถูกมองเห็นด้วยศัตรู 3. เขาเนี่ยโจมตีหรือร่ายเวทที่ต้องใช้เสียงและ 4. ศัตรูเนี่ยใช้ utilize action ในการทอย perception check ได้มากกว่า stealth DC ที่คนไฮเนี่ยทอยได้ในตอนแรกเมื่อจบครบราวเริ่มเทิร์นใหม่เนี่ยเอฟลาได้ทำการโจมตีใส่กอบลินตัวที่แบกทอมและยืนติดอยู่กับเธอด้วยธนูของเธอแม้ว่าเธอจะเสียเปรียบไปบ้างแต่เธอก็สามารถยิงถูกและจัดการกอบลินลงได้ตัวเวฟด้วยความสงสัยว่าทำไมหมีถึงมาอยู่ที่นี่จึงได้ทำการใช้แอคชั่นในการสตาร์ดี้ส่วนทอมรอบที่แล้วเนี่ยเขาทอยเดสเซฟได้3แต่รอบนี้ก็ทอยเดสเซฟได้1โดวอกกี้ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษจึงตัดสินใจที่จะวิ่งมารวมตัวกันกับเพื่อนๆพวกกอบลินที่ซ่อนตัวอยู่เห็นว่าสู้ไม่ได้จึงตัดสินใจที่จะหนีไปตัว DM ไม่เห็นว่าไม่มีอะไรแล้วจึงได้ประกาศจบ Encounter เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของการโจมตีระยะไกลการโจมตีระยะไกลของเกม D&D นั้นแน่นอนว่าจะต้องมองเห็นศัตรูก่อนถึงจะยิงได้ในกฎของ 2024 นั้นได้มีการเพิ่มระยะที่ 2 ขึ้นมาโดยระยะที่ 2 นั้นคือระยะที่เราสามารถลองยิงดูได้แต่ว่าการยิง 2 hit จะติด disadvantage นอกจากนั้นเราจะสามารถติด disadvantage ได้จากการยิงระยะไกลแต่มีศัตรูที่ยังมีสติเนี่ยอยู่ติดตัวเราในระยะ5ฟีตเช่นเดียวกันกับการยิงคนที่ล้มลงหรือหมอบคลานอยู่เนื่องจากคนที่ล้มลงหรือหมอบคลานอยู่เนี่ยเป้ายิงมันเล็กลงมันก็จะทำให้ติด disadvantage เช่นเดียวกันนั่นเองต่อมาคือเรื่องของ Vision and Light โดยปกติแล้วหากเป็นแสงปกติเกม D&D นั้นไม่ได้จำกัดระยะการมองเห็นของเพลเยอร์และหากไม่ใช่แสงปกติเช่นแสงมันน้อยตอนกลางคืนหรือการหายตัวไปด้วยสิ่งต่างๆการจะมองเห็นในเงื่อนไขพวกนี้นั้นนอกจากจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หรือพลังต่างๆแล้วยังขึ้นอยู่กับเผ่าพันธุ์ที่เลือกมาในตอนแรกอีกด้วยเช่นเอลฟ์ก็จะมี Dark Vision ที่สามารถมองเห็นที่มืดได้ในระยะ60ฟีตขณะที่มนุษย์นั้นมองเห็นในที่มืดไม่ได้เลยถ้าไม่มีอุปกรณ์หรือพลังต่างๆมาช่วยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ Line of Sight อยู่เพลเยอร์จะไม่สามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกันหากว่ามันมีอะไรมาบังการมองเห็นของเพลเยอร์อยู่อย่างเช่นเนินก้อนหินสิ่งปลูกสร้างหรือมุมตึกทางเลี้ยวต่างๆในขณะเดียวกันเพื่อนของเราหรือ NPC และมอนสเตอร์นั้นไม่ได้มีกฎนับพวกนั้นเป็นสิ่งกีดขวางการมองเห็นและในกฎของ D&D เนี่ยไม่มีการคิด Friendly Fire หรือก็คือการยิงฝ่ายเดียวกันดังนั้นโดยปกติแล้วการยิงอาวุธระยะไกลผ่านตัวเพื่อนไปนั้นไม่เป็นอะไรหากแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขึ้นอยู่กับ DM และการตกลงกันบนโต๊ะเช่นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่มันควรจะบังตัวอื่นที่ขนาดเล็กกว่าด้านหลังมันหรือเปล่าหากทอยติดที่เข้าเฟลเราสามารถให้ยิงโดนหลังเพื่อนได้ไหมทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้ถูกตกลงกันก่อนที่เราจะเล่นกันโดยเน้นความสนุกสนานเป็นหลักเอาละต่อมาเบรฟได้ทำสิ่งสุดท้ายที่แอคชั่นสามารถทำได้นั่นก็คือStudy การ Study นั้นคือการเลือกทอยเช็คตามตารางนี้ Brave นั้นอยากจะเช็คเกี่ยวกับหมีซึ่งเป็นมอนสเตอร์ประเภท Beast ดังนั้นเขาจึงทอย Natural ตัว DM นั้นคิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะยากจึงกำหนดให้ DC เป็น6เบฟทำได้12ทำให้เขาผ่านได้สบายๆตัว DM จึงบรรยายต่อว่าหลังจากเบฟได้ทำการกวาดตาไปรอบๆเขาก็รู้ได้ทันทีว่าหมีนั้นอยู่ที่นี่นั้นถูกต้องแล้วเพราะจากการสังเกตร่องรอยการหักของกิ่งไม้รวมถึงสัญลักษณ์รอยข่วนบนต้นไม้บ่งบอกว่าที่ตรงนี้นั่นมันคือรังของหมีเทิร์นต่อมาทอมทอยได้1นั่นหมายถึงเขาได้3เฟลจากการทอยเดสเซฟหมายถึงความตายเกม D&D นั้นหากตัวละครตายก็คือการตายจริงๆไม่มีการโหลดเซฟเหมือนเกมคอมพิวเตอร์ทั่วไปผู้เล่นทั้งหมดและ DM จำเป็นต้องปรึกษากันว่าอยากจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ตายตัวทอมนั้นอยากจะสร้างตัวละครใหม่ไหมหรือเขายังอยากที่จะเล่นตัวละครนี้อยู่ในเกม D&D เป็นเกมที่เซตติ้งหลักเนี่ยเป็นโลกแฟนตาซีมีเวทมนต์ต่างๆดังนั้นเนี่ยการจะมีเวทมนต์ชุบชีวิตเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหากแต่ปาร์ตี้ตอนนี้มันไม่มีใครใช้ได้ดังนั้นเรื่องของการชุบชีวิตของทอมเนี่ยผมจึงจะขอเก็บไว้กล่าวในเรื่องของเวทมนต์ต่อไปสุดท้ายแล้วตัว DM เห็นว่าไม่มีอะไรจึงได้ประกาศจบ Encounter หากตัว DM คิดว่าเพลเยอร์สามารถจบคอมแบทได้แน่ๆสบายๆตัว DM นั้นก็ไม่จำเป็นต้องให้เพลเยอร์ต่อสู้จนถึงที่สุดก็ได้เราสามารถให้มอนสเตอร์หรือ NPC วิ่งหนีหรือยอมแพ้และให้เพลเยอร์ตัดสินใจชะตากรรมของพวกมันได้เลยตามสบายสำหรับวันนี้ผมเตรียมวอลเลียนขอประกาศไว้ว่าพบกันใหม่เซสชั่นหน้าวันนี้กินเวลามากแล้วสวัสดีครับ